3 เส้นนะครับอันนี้4 เส้นนะครับ4 เส้นนะครับนะครับอันนี้เราดูภายนอกก่อนนะครับโอ้ปุ่มนี้ก็ไม่เหมือนเดิมนะครับปุ่มอันนี้จะเป็นแตกต่างกันหลายจุดนะครับตัวหนังสือ V8 ตัวนี้ใหญ่ปุ่ม power ก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ